charm when that's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. นะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาโหลดเกมอะไรก็ไม่รู้นะผมก็จะมาโหลดดูนะไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ลงคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยละกันนะครับผมจะเล่นเกมผีนะล่าท้าผีนะลองพิมพ์ดูล่าท้าผีครับไม่รู้ชื่อเกมอะไรนะล่าท้าผีนี่ไงไม่รู้ครับว่ามันจะเป็นเกมยังไงนะไม่ใช่เกมผีอ่ะอะไรวะไนท์อะไรนะผีอ่ะลองพิมพ์ดูผีนะครับผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะเล่นเกมอะไรนะก็มาเล่นกันดูเลยนะไม่คิดจะเก็ตกันก่อนเลยเลยแม่งน่ากลัวปะไม่น่ากลัวเลยซาดกูไม่กลัวเลยอีซาดลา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  just do โครามัสกันเลยทีเดียวเชียวนะครับมันอยู่ตรงไหนแล้ววะเมื่อกี้เนี่ยผมเจออยู่เลยอีบ้านี่มันมีฟุตบอลจากลายด้วยเป็นเกมยังไงวะโอ้โหบอลไทยด้วยซิโก้อุ้ยเฮียโหดว่ะเอาว่ะโหลดดูไหมไม่โหลดครับใครอยากให้ผมโหลดก็คอมเมนต์ไว้นะฮะไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรจริงๆอะอยากจะมาหาเกมผีเล่นนี่ไงเจอแล้วไว้ไหนมันจะเล่นได้ไหมครับไม่รู้ครับเดี๋ยวมาเจอกันตอนดาวน์โหลดเสร็จนะครับนะผ่านไป15 วินะก็ได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะรับคำท้าจาก 1cofotv กันเลยนะครับเขายังไม่ได้ท้าหรอกนะครับแต่ผมจะรับเนี่ยมีปัญหาไหมผมอยากทำเดี๋ยวผมจะท้าต่ออีก2 ช่องนะครับเฮียนิวเกมเฮียน่ากลัวไหมวะเฮียกูกลัวนะเว้ยเฮ้ยไม่หาด้วยนี่วะทำไมมันไม่ได้อะนี่ไงกูเสียวแล้วไหนเล่นไงเฮ้ยโอเคตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ดิไม่มีนะไม่มีครับไม่มีนะไปห้องอื่นโอเคไม่มีครับไม่มีอะไรนะโอเคไม่มีอะไรน่ากลัวครับจังหวะนี้ครับดูอันยาวๆฮะไม่มีนะโอเคไม่มีครับได้อยู่เชี่ยเริ่มเสียว่ะห้อง7ไม่มีอะไรห้อง2ห้อง6ห้อง5ห้อง1ห้อง3ห้อง8ยังครบทุกอย่างครบถ้วนครับเราก็จะรอให้ประมาณตี 2ครับแล้วเราจะมาเปิดดูกันนะครับก็นะแล้วก็ผมก็อยากจะยังเหมือนเดิมฮะทุกห้องครับจนกว่ามันจะถึงประมาณ6 โมงเช้ามันจะหลอกเล่นหลอนครับแล้วเราก็คงจะกลัวกันด้วยนะครับ
เบ็ดใกล้จะหมดแล้วเนี่ยถามว่าเบ็ดดูตรงไหนครับโอเคครับเรารอประมาณตี 2นะครับแล้วเราจะมาดูกันครับว่าเป็นจะยังไงนะฮะก็มาดูห้องนี้ครับเราจะเปิดไฟให้น้อยที่สุดครับเท่าที่จะน้อยได้นะมาดูห้องนี้ด้วยครับโอเคยังครบถ้วนนะเฮียไม่หานวะไอ้บ้าเอ้ยเสียวนะเว้ยนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะโอเคครับโอเคได้อยู่โอเคครบถ้วนห้อง 9เนี่ยมันจะน่ากลัวเราต้องดูให้ชัดเจนนะครับกดเข้าไปดิไม่มีอะไรเบอร์ไล่มันไปเร็วทำไงอะไล่ผีไปเร็วเชื่อผมด้วยเร็วไล่มันไปกูไม่สนอะกูจะรอจนมันมาหลอกกูอะไม่รู้ทำไงอะเพิ่งเคยเล่นนะเราเงียบอีกนะครับผมกลัวเฮียเริ่มหายแล้วว่ะไอ้บ้าเอ้ยอย่าดิเฮ้ยไม่เคยเล่นนะมาเล่นเลยดูเลยเบ็ดก็ใกล้จะหมดแล้วเริ่มหวาดเสียวขึ้นมานะเสียงนี่มาเลยนะโอเคครับรออีกประมาณว้ายอีเอ้ยตกใจสาดเกมโอเวอร์ตายแล้วก็เดี๋ยวผมจะท้าต่ออีก2ช่องนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับก็นะครับช่องแรกครับที่ผมจะท้านั่นก็คือ 1cofotv นะครับไอออมสินน่ะกดไลค์กดแชร์ไปให้มันด้วยแล้วอีก2ช่องมาดูกันครับก็นะครับอีกช่องหนึ่งก็คือ 1st นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งใครดีวะนึกไม่ออกครับใครดีนะ1st 1st อ่ะไม่ใช่1แต่ถึง2นะครับที่ผมจะท้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เขาด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะโทรไปหาเขาด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไม่ใช่1แต่ถึง2ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ